สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีจ้าบยินดีต้อนรับนั่นเข้าสู่ช anel Fanboys มาหรือเรามา recap I Love a Lot of You ใน EP ที่9ดีกว่าทุกคน ได้ EP นี้วันแม่ก็คือแม่นี้เพราะมาสองแม่เลยหืมโอ้แม่แรกนี่ชอบแม่นะเอาจแม่ริงแม่หนึ่งมาแค่เห็นแค่ถุงเท้าเห็นแค่ถุงเท้ากับๆถุงขวดยาเท้าวางอยู่ อ๋อ อืมอีกแต่แต่แต่อีกแม่หนึ่งมาจัดสวนเจ๊กิ๋มสวนอะไรอืมนะสวนถาดแก้จัดส่วนวสวนจัดส่วนสวนขวดสวนกวดอ่ะงั้นเราเอาแม่เจ๊กิ๋มก่อน เนี่ยเขาแล้วเราก็ไปเรียกนางเจ๊กิ๋มทุกเรื่องเลยอ่ะ ก็แล้วนางไม่บอกชื่อเจ๊อ่ะกิ๋ม forever แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นางชื่อว่าอะไรด้วย แม่ไง เออเจ๊กิ๋มแม่ทุกสถาบันเออเป็นแม่ของทุกจะเป็นผู้ชาย จะเป็นแม่ของทั้งตึกจิมเอ็มแล้วนะเออตอนนี้เกือบครบแล้วแต่ชอบนะสำหรับเรื่องเนี้ยคาแรคเตอร์นางต่างจากเรื่องอื่นๆก็จะนางจะมีความมีความห้าคันกัน วๆเหมือนกันแต่ว่าก็มีความห้าวความสมัยใหม่เหมือนกันแต่ว่าแต่ก็มี development ของตัวละครที่เราเห็นได้ชัดคือชอบเพราะการที่แบบเขานั่งจัดสวนถาดอ่ะอืมมันดูช้าลงจริงๆนะคือเขาใช้เวลาสั้นๆในการเล่าเรื่องว่าผู้หญิงคนเนี้ยตอนเนี้ยชีวิตเขามันช้าลงแล้วอ่ะอืม อืมแต่ว่าฉันนี่มีความงงนิดนึงเหมือนกัน คือตอนว่าแรกที่ดูอ่ะฉันเข้าใจไปเองแหละว่าพอตัวซันน่ะมีทรมาเรื่องกลัวที่แคบกลัวอะไรอย่างนั้นน่ะที่โดนแม่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยในลิฟต์อ่ะก็เลยคิดว่าซันน่ะเอ๊ะไม่ค่อยสนิทกับแม่แล้วหรือเปล่าหลังจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนห่างๆกันออกมาอืประมาณมนั้นแล้วพอมาเห็นฉากนี้แล้วอ๋อเฮ้ยเขาสนิทกันมากขนาดที่ เขาสื่อสารกันได้โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเยอะเขายังคอนเน็กแต่กันแต่ลุงว่าลุงเห็นมองเห็นต่างจากจุกอะลุงว่าเขาห่างนั่นแหละแต่ด้วยความสัมพันธ์แม่ลูกอะมันเลยไม่อืมหรอต้องใช้อะไรในการเขาเรียกอะไรในการจูนเยอะอะเพราะลุงว่าคือไม่งั้นแม่ไม่พูดหรอกว่าตอนที่เห็นปุ๊บไปเจออะไรมาล่ะถึงมาหาแม่อะใช่คือเขาก็คงห่างกันไปตามช่วงวัยเออแต่คิดว่าด้วยความที่ตัวซันนะวันนั้นนะเขายังเด็กอ่ะแม่เขาก็ต้องเลี้ยงซันจนกระทั่งอืม ถึงถึงมหาลัยถึงอะไรนั่นแหละถึงแล้วก็วันที่ซันอืมสามารถออกไปใช้ชีวิตตัวเองใช่ได้แล้วก็ลุงเลยว่าห่างออกไปช่วงเนี้ยช่วงที่เวลาซันมันไปใช้ชีวิตเองอ่ะอันนั้นน่ะมันน่าจะห่างกับแม่อืมอืมห่างไปเลยแบบที่แบบว่าไม่ได้มาบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นแม่ไม่ถามนะว่าสำหรับลุงเนาะประโยคนั้นนะแม่ไม่น่าจะพูดออกมาว่าไปเจออะไรมาล่ะถึงได้กลับมาหาแม่อะไรเงี้ยหรอคือแต่อันรู้สึกว่านี้ฉันอาจจะรู้สึกไปเองก็ได้ว่าอันเนี้ยฉันรู้สึกว่าเขาว่ามีความสนิทกันมากอ๋อมากถึงขนาดแค่เปิดประตูมาไม่ต้องมีคำพูดเลยอ่ะอืเขาสามมารถรู้เลยว่าลูกอ่ะมาหาเพราะมีปัญหามีปัญหาอืแน่มคือรู้สึกว่าไม่มันมันเป็นบอนดิ้งระหว่างแม่กับลูกเเอาจริงๆคือออโดยส่วนใหญ่ต่อให้จะสนิทหรือห่างก็เถอะเวลาลูกกลับบ้านน่ะอืมมันมีไม่กี่เรื่องหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้เกลียดกันน่ะ อืมเขาๆอืแค่น้อยใจมในสิ่งที่แม่ทำหรือว่าไม่ชอบในสิ่งที่แม่ทำแค่นั้นเขาไม่ได้ไม่ชอบแม่เขาไม่ได้เกลียดแม่อ่ะมันมีช่องว่างในหัวใจอะไรบางอย่างที่มันเออเกิดขึ้นในมัตัวนมีแค่ซันอ่ะความรู้สึกว่าทำไมแม่ต้องทำแบบนี้ทำไมแม่ต้องไปสนิทกับผู้ชายคนนั้นทำไมแม่ต้องไปยุ่งกับผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยในใจเขาอ่ะแต่เขาก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเกลียดแม่เขานี่แต่เขาแค่อืมอย่างที่ลุงบอกอ่ะลุงว่าเขาห่างออกมานะหลังจากที่เขาโตแล้วอ่ะเขาคือห่างมันเป็นการแก้ปมที่แบบ ดีจะเรียกว่าดีไหมแต่เรียกว่าบทดีแล้วกันเอางี้แล้วกว่าอืมเพราะว่าตัวซันเองอ่ะเขาไปหาแม่เนาะแล้วเขากำลังที่จะไปบอกขอโทษผู้หญิงเหล่านั้นถูกปะอืเพราะฉะนั้นม อ่ะอันเนี้ยมันคือตัวซันที่ตกผลึกแล้วว่าเฮ้ยเราทำทุกอย่างอ่ะเพื่อเงินไงอืมแล้ววันนั้นน่ะแม่เองเขาก็ทำเพื่อเงินเพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้สึกผิดเขาก็เข้าใจเหมือนกันว่าแม่เองก็คง ไม่ได้รู้สึกดีไม่รู้สึกดีอ่ะเพราะนั้นน่ะคือการกลับมาแล้วการที่แบบมาคุยกันตรงเนี้ยมันน่าจะถมช่องว่างในใจเขาได้ประมาแล้วณหนึ่งเลยล่ะลุงว่าความคิดของซันน่ะคือคนแรกผู้หญิงคนแรกที่เขาต้องไปขอโทษอ่ะคือแม่อืมนะอืม
นางเลยเลือกที่จะไปหาแม่ก่อนใครเลยอ่ะเคลียร์ใจเคลียร์ใจไปก่อนเคลียคนแรร์กับแม่กก่อนอะไรเงี้ยแก้ออาจดีตทั้งหมดก็อาจจะอย่างที่เพราะว่าปมหนึ่งอย่างที่ที่เขามาทำอาชีพนี้ด้วยแหเออละเนาะเพราะว่าซันก็เองก็ถามแม่ว่าคุณเป็นใครคุณกลืนแม่ผมไปคายแม่ผมออกมาเดี๋ยวนี้นะอันเนี้ยอืมคือแสดงว่าน่ารักลุงว่าเขาห่างกันไปนานนะเขาถึงมาเห็นว่าพอเห็นว่าแม่มานั่งช้าๆอย่างที่ป้าบอกอะอืมานั่งมจัดสวนไม่ใช่เป็นแบบว่าคนที่แบบว่าอู้ทำชุนู่นบชับชุบชัทำนี่บชุบชับตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงถามกันพูดกันไปด้วยตอบโต้กันไปด้วยประโยคแบบนี้นะในความคิดลุงนะอันนี้ความคิดลุงคิดว่ามันเป็นแบบนั้นอันเนี้ยคือเรารู้สึกว่าไม่จำไม่ได้ว่าเคยพูดไปหรือยังแต่ว่าคือปมเนี้ยปมที่แบบเขารู้สึกว่าแม่เขาไม่ได้รักเขาเท่าไหร่ในวัยเด็กอะอืมอืมหรือว่ารักเขาจริงๆหรือเปล่าในวัยเด็กอะมันทำให้เขาฟอร์มตัวเองขึ้นมาแล้วก็มาประกอบอาชีพนี้คืออยากจะอยู่เหนือความสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้หญิงอะโดแล้วยที่มีคงไม่คิดแม่เป็นเรฟเฟอเรนซ์อะแล้วคงไม่เชื่อเรื่องความรักเหมือนกันอืมเลยทำอาชีพนี้อ่ะเพราะว่าเป็นอืคนที่มไม่เชื่อความรักไม่เชื่อในความสัมพันธ์เนาะ อืมแต่พอวันหนึ่งเขารู้สึกรักขึ้นมาจริงๆเขาก็กลับมาหาแม่เขาที่เป็นจุดเริ่มต้นแหละแล้วพอแม่เขาบอกว่าความรักที่บริสุทธิ์แบบเพียวเลิฟที่เขามีก็คือลูกเพราะฉะนั้นก็คือแกนะอะไรเงี้ยนะมันก็ทั้งแก้ปมแล้วก็เป็นการตอกย้ำด้วยว่าความรักอ่ะมันมีอยู่จริงอืมอืมๆอืมไม่ฉันชอบบทแม่เนอะที่เขาบอกว่าเขามีความสัมพันธ์กับผู้ชายนะแต่แค่แบบชั่วคราวเขาไม่แบบเขาเรียกอะไรเพื่อผไม่ลประโยไม่ชน์อ่ะไม่ผูกพันอืมเป็นความรักขนาดนั้นมันเพื่อผลประโยชน์อ่ะพูดกันเขาไม่ง่ายๆเลยเขาไม่อยากผูกพันกับใครอืใช่มแต่ดันมีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาแบบโอ้ยผูกพันรักมากก็คือลูที่กเขาไม่เขานั่นเองคิดว่าเขาจะรักมากได้ขนาดนี้มาที่อืเขาพูดแล้วชมอบฉากนั้นมากนะที่แบบนั่งจิบค็อกเทลแล้วหันไปอ่ะแล้วไปสบตากับซันตอนเด็กอ่ะแบบหูยคนลุกมากเลยอะฉากนั้นน่ะ ดีดีอันเนี้ยชคือเข้าใจอบชอบเขาเลยนะว่าเขาจำเป็นต้องทำไง อืมคือเขาไม่ได้ตัวคนเดียวด้วยแหละเอาจริงๆนะคือแม่อะคิดว่าถ้าเขามีทางเลือกมากกว่านั้นนะเขาคงไม่เลือกที่จะทำแบบนั้นหรอกแต่อันเนี้ยคือดูแล้วเขาไม่น่าจะมีทางเลือกไงด้วยงานที่เขาทำเนาะเป็นเอเจนต์ขาอืยอสังหามใช่ไหมใช่ใช่แล้วคือแล้วพอเขาเจอเวย์ที่มันสามารถที่จะทำได้อ่ะอืมคือเอาจริงๆเอเจนต์แล้วเวที่มันเร็วที่สุดคือเวที่แม่ทำมาถูกแล้วแหละอืมแต่เราไม่ได้บอกว่าดีนะอันนี้คือเราไม่ได้บอกว่าดีแต่เพียงแต่แต่หมายถึงว่าเราว่ามันเป็นอะเข้าใจวิธีการ ตัวละค make ร money นั้นที่เร็ว เออเข้าใจตัวละครตัวนั้นตัวมันแม่เป็นความจำเป็นอืมพอมันเป็นอย่างเงี้ยพอบอกเป็นความจำเป็นมันก็นึกไปถึงเฮียเทพเหมือนกันนะอืมอืมอันนี้ก็เข้าใจเฮียเทพเลยแบบมันใช่อันตรายก็เราถึงบอก ไม่อยากให้คนไม่ที่เราซีนนั้นรักไปถึงบอกว่าอันตราอีพี่พัยดอะเป็นอะไรก่อนพี่พัดกินไงแตนมากพี่พัดของคือฉันเนี่ยกินแตนมากจเออริงคืออีพี่พัดเป็นอะไรก่อนมันอันตคือรายคือสิ่งที่จะเอามันแอบแปลกไม่ได้เลยก่อนหนึ่งคือที่พัดทำการบ้านเรื่องนี้ไว้เยอะเหรอๆไปรู้อะไรมาทำไปรู้เรื่องคืออย่างนี้เรื่องแม่ตั้งแต่เราดูมาจากไหนมามาเนี่ยอืมพัดผ่านมาเลยเนี่ยอีพี่พัดไม่เคยยุ่งอะไรเรื่องนี้เลยอืมแล้วอยู่ดีๆทำไมข้อมูลมันมาเยอะเหลือเกินแล้วก็เยอะจนน่าแปลกใจ เฮียถามย้ำ2 รอบด้วยนะว่าไปรู้ข้อมูลมาจากไหนไปเอาข้อมูลจากไหนแล้วถูกป่ะอีพี่พัดก็ไม่ยอมตอบด้วยอืมพี่พัดเป็นลาสบอสเหรอไม่น่าเป็นลาสบอสหรอกแต่น่าจะเป็นคู่แข่งคือเป็นตัวละครที่เป็นคู่แข่งของซันนั่นแหละดูทรงแล้วอ่ะ แต่อาจจะแบบพอเขาอยู่กับสำนักพิมพ์นี้มานานๆอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีความสงสัยหรือเปล่าแล้วก็เริ่มสืบเก็บเอาไว้หรือว่าก่อนหน้านี้เขาคือโอ้ยฝ่ายลุงเคยเล่าให้เขาฟังแต่เหมือน ในเจ๊บรรดา5 คนดูแล้วความสนิทกับพัดแทบเป็นศูนย์เจ๊เจ๊พูดมีประเด็น เพราะว่าทำไมคนเขาเรียกอะไรคนที่มีส่วนเชื่อมโยงกับกฤษณะแล้วเข้าใกล้ตัวของพวกม่านหมอกอืมถึงโดนเก็บไปทุกคนเลยแสดงว่ามันต้องมีคนจับตาดูอยู่เป็นไปไดเป็นหนอนเหรอ ้คือมันมีโอคุณจะหมายถึงว่ากาสเป็นแต่เพราะพี่เพียงแต่ว่า พัดเป็นหนอนเงี้ยเหรอใช่ก็ไม่แน่เพราะว่าอันเนี้ยคือข้อสงสัยณวันนี้เลยนะจากอีอืพีนี้มเลยเพราะจริงว่าหนึ่งคืออีพีพัทมึงไปเอาข้อมูลอะไรมามึงไปรู้อะไรมาซะลึกซะขนาดนั้นในจังหวะที่ผ่านมามึงไม่รู้อะไรเลย
เพจนกระทั่งราะว่าอย่างมันนั่งเขย่าอยู่แล้วว่ารู้อะไรมา ถูกเพราะว่าถ้าอ มั ย่าน งครูตลก เรื่องของครูมวยอ่ะที่ตามที่พวกสตอมตามอยู่อ่ะ ถามว่ามีกี่คนรู้ ก็มีแค่แก๊งเนี้ย ก็อีกูกันไงก็รู้ไง แต่ครูโดนเก็บไปแล้วนะ ไม่อะแสดงว่าอีกูมันอาจจะไปบอกฝั่งนู้นไงไอ้ฝั่งนู้นก็คือเก็บไว้ทำไมอะในเมื่อเรื่องอันมันเริ่มนี้เราก็สาวมาแล้วไม่ไม่รู้ไงว่าครูบอกหรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมติถ้าไม่เรายังไม่แต่ถ้าถามตัดว่าเอาตัดอีเรื่องนี้ออกไปพิพัฒน์เข้าอ่ะมาเป็นความสมมุติว่าเราสงสัยแล้วกันนะ อืมอืมแต่ลุงอะอีกลับคิดว่าพิพัฒน์สามารถเขาเชื่อมโยอาจจะรู้งได้นะลุงมาจากสายลุงก็ได้ไงจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้เขากับสายลุงเขาก็สนิทกันไงเขาเป็นแฟนกันน่ะไม่รู้ไม่น่าอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนตัวอีกหนึ่ง possibility ที่เพราะว่าที่พี่พัดอ่ะมันน่าสนใจคืออันนี้ตอนที่ไปโดนถีบโดนต่อยกันน่ะอีพิพัฒน์เข้าไปด้วยไงแล้วใช่ก็ไปตามใครด้วยไงใช่ถ้าสมมุติจะตั้งเป็นผู้ต้องสงสัยนะถูกแล้วพี่พัดมักจะอยู่ในสำนักพิมพ์แล้วคอยนั่งฟังห่างๆตลอดเวลา คอยมองพี่พัฒน์เป็นคนนู้นคนดีเหรอเดินคนนี้เดินงี้ พี่พัดเป็นคนรักของป้า แต่ลุงหยวนหยวน ลุงยังไม่มองถูก ลุงอะยังไม่มองพี่พัดว่าเป็นคนนั้นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นหนอนน่ะเป็นมันเกลือยังไม่ชัดแต่แค่สยังไม่งสัยชัดเป็นผู้ต้องสงสัยได้ถูกอืมเป็นผู้ต้องสงสัยวางไว้ก่อนเป็นหนึ่งตุ๊กตาแปะไว้เหรอ เพเอราะไม่งั้นเราจะอหาแกะแถบยากไง เริ่มเห็นด้วยกระเจกเริ่มเห็นด้วยกลุงระเจกละ ลุงอะกลับไม่มองว่าอีพี่พัดเป็นเกลือแต่ลุงอะกลับมองว่าอีพี่พัดเสือกอะไรก่อน คือก็ได้มันไปพูดกับเฮียเหมือนมันเป็นลูกเฮียอีกคนนึงอ่ะคือหมายถึงว่านั่นน่ะแม่กูมึงบอกกูมาว่าแม่กูตายเพราะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณอย่างนั้นอะอะไรอ่ะอีพี่พัดคือมันอาจจะเป็นคือส่วนมันใหญ่ตัวมองว่า มันเข้ามาใหญ่กว่าตัวห้าสาวอีกอ่ะนึกออกคือปะเออนางวีนเพราะนางอ่ะไปรู้มาไงว่าเฮียจ้างซันมาซึ่งมันก็เหมือนกับมารหัวใจคนนึงอ่ะนึกออกปะเพราะพี่พัดเองก็ชอบสายลุงไงเพราะฉะนั้นน่ะพอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาพี่พัดมันก็เลยคงโกรธใหญ่อ่ะคงโกรธหนักไม่แต่ว่าเอาจริงๆนะป้าถ้าเทียบด้วยดีกรีอะในระหว่างทางอะไอพี่พัดเหมือนถอดใจกับอืมกับสายลุงไปหมดแล้ว ต่อให้มันโมโหก็เถอะแต่อีเฮีถูกป่ะยคือเป็นอีเฮียไงเป็นเจ้านายนะ อืมลุงถึงบอกว่าหรือว่านี่คือลูกเฮียอีกคนนึงวะมันถึงได้โมโหได้ขนาดเนี้ยไม่ใช่ละค่ะลุง คือแบบไปบีบคั้นมากบีบคั้นกว่าสายลุงบีบคั้นกว่าม่านหมอกอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่เลยเฮียไม่ค่อยกลัเล่นแบบวไงเฮียเล่นได้ปิดบังแบบปิดจริงๆอ่ะคือคนที่แบบปัดออกเลยคือดีนายมากๆเลยนะไม่เอาเลยอ่ะคือแล้วถ้าเราเป็นเฮียเราก็ไม่ถูอะนะกจริงแต่มันก็จริงเนาะคือ คือสู้อันตกับอิทธิพราลเบอร์นั้นน่ะยแล้วเราสองคนแบบใครอะตาสีตาสาตัวเสองล็กๆอ่ะคนพ่อลูกอะสองคนพ่อลูกอะแล้วเราเสียภรรยาเราไปแล้วอ่ะอืมแล้วเขาบอกว่าแต่ความสงสัยของป้าคือคอตออ่ะจริงครึ่งเดียวหมายความว่าไงก็แสดงว่ามันต้องมีเรื่องแอฟแฟร์เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องชู้สาวคืออะไรก็เรื่องชู้สาวเรื่องนั้นไงที่ตอที่นนั้นที่แม่ซีรีส์อะทำให้เราเห็นว่าแม่เอาตัวเข้าแลกเพื่อเอาหลักฐานมา เพื่อให้ได้ข้อมูลไงอ๋อไปรู้แต่จักกับคพ่อดันนคนสอืมนิทกับอีอืมอะไรนะอีกิตนาพิจนะเอออืมแต่ว่ามันก็ยังแอบคิดเหมือนกันนะว่าหลักฐานที่อุตส่าห์เสียสละได้มากล้าเอาไปเผาง่ายๆเลยเหรอมันแลกคือมองได้มาด้วยสองมุมมาด้วยแม่มองได้สเลยนะองมุมมุมที่หนึ่งคือ protected จริงๆอยากอืมปกป้องลูกจริงๆทำทุกอย่างให้จบจริงๆนั่นคือการเผาถูกสองคือข้อมูลจริงๆที่อยู่ในนั้นจริงๆคือความจริงทั้งหมดที่ตัวเองคือร่างแห อืมคือลุงเข้าใจได้นะคือถ้าเกิดว่าตัวลูกเขามาอืมเห็นหลักฐานนี้ปุ๊บอะลูกไม่หยุดแน่ๆแล้วคือความเสี่ยงสูงมากที่ลูกจะเป็นอันตรายอ่ะถ้าเขายังเก็บหลักฐานนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาไปเผาเพื่อที่ให้มันจบไปจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับอีแก๊งนั้นอีก หรือว่าส่งผลเขาอาจจะส่งโหดกระแสไหมหรือว่าเขาอาจจะโยกไว้เพื่อให้เรารู้สึกได้ว่าการย้ำอยู่ในมุมนี้แล้วหลอกเราไว้อีกข้างหนึ่งอืมหลอกเราด้วยแล้วก็หลอกพี่พัดด้วหลอกยแล้วถ้าสมหลอกไว้มติเราตั้งพี่ว่าให้ไม่พี่พัดเป็นเพราะว่านี้ก่อนนะถ้าในอีพีที่แล้วเราเห็นว่าเขาโยนลงไปในกองไฟนะ
โยนอีเทปอ่ะจำอืได้มไหมอืมที่เขาอืมมานั่งดูอืนั่งดูกอมงเทปแล้วเขาก็โยนลงไปในถังไฟเลยซึ่งไม่รู้ว่าอีที่เขาโยนทิ้งนั่นน่ะคือหลักฐานนั้นหรือว่าเป็นอย่างอื่นอันเทนี้เราไม่รู้ปอื่นถูกป่ะแต่เราแต่ซีรีส์อะมันสื่อให้เราเห็นว่าเป็นหลักฐานอันนั้นมันเป็นเทใช่ปแต่ถ้าเป็นหลักฐานอันนั้นมันจะแปลกเพราะว่าทำไมถึงแยกเก็บกับกล่องเปล่าก็ถูกอีกเพราะวันนี้มีกล่องเปล่าอืบวกเครื่องมเล่นอืถูมกแต่ว่าถ้าจะเก็บเฉยๆอ้าวดันไม่เอากล่องไปด้วยเอาเทปไปเฉยเอาคุณหลุงไปพับจะบอกว่าคิดเยอะไปค่ะใช่คือๆเอาจแล้วบอกว่าริงๆนะจะจต่อบแล้วค่ะ ให้บอกว่าหลักฐานเนี้ยคือแม่เสียสละมาอะไรก็แล้วแต่นะแต่คือถ้าลุงเป็นเฮียนะลุงก็ทำลายนะถ้าลุงไม่อยากให้ลูกลุงเข้าไปยุ่งอ่ะ คือจเพราะว่าริงๆแล้ตอนเนี้ยวอ่ะคือคือสำคัญที่สุดคือลูกลุงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คนอื่นอ่ะ คือถ้าคิดจะทำลายควรทำลายต้องชาติหนึ่งแล้วไม่ต้องดองไว้หรอกค่ะ เผื่อไงเก็บเผื่อไว้ก่อนก็นี่ไงคือบางทีเซนส์มันไม่ make sense บางอย่างไงมันเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาแต่อืตอนนี้สงมสัยอยู่ว่าการคอต่อครึ่งเดียวคือยังไงวะอืมถูกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมันต้องมีมาบอกต่อแหละเพียงแต่ว่าตอนนี้คือมันก็คือเป็นปมที่เรายังคาอยู่ในหัวเราอ่ะถ้าอย่างนั้นถ้าถ้าคิดตามคำพูดเลยนะคอืมอตอตอครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นคอตกอคือถ้าป้ามองนะในมุมของป้าเนี่ยรู้สึกว่าอืมงานเนี้ยไม่ใช่คอต่อมันเพราะว่าขอตอกอใช่เพราะหนึ่งเลยรูปแบบของบาดี้ที่ไปเจอเนาะ เอ่อคนกินยาอะไรเงี้ยสิ่งที่มันจะเอฟเฟกต์คือเอฟเฟกต์ท้องถูกปะข้างในเพราะฉะนั้นมันจะต้องตัวงอตัวขิงเลยแหละแบบนึกออกปะปวดเจ็บอาเจียนอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ท่าเนี้ยหรือความหมายคอตอตอครึ่งหนึ่งคือคอตอตอจริงแต่โดนบังคับให้ทำความหมายนั้นเปล่าอ่ะคืออย่างที่ป้าบอกแหละว่าลักษณะของบาดี้อ่ะมันไม่ได้เป็นการเสียชีวิตจากการกับการกินโอยาดีเกินขนาดเออ อืมอืมซีรีส์อาจจะหลุด เพราะที่บอกว่าคือการกินยาเยอะไปหนึ่งคือเนาะคือแบบระบบคือการเดินอาทำให้ท่าหารแหละคือจัดฉากให้ทำมันสวยๆเฉยๆไงให้อ๋อเหรอเข้าซีนสวยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเล่นอันนี้ไม่รู้อ๋อยากเยอะอันนี้ไม่รู้ป้ากำลังจะบอกว่าเขาอาจจะคอตอตอที่อื่นคอไม่หรือตกอไม่หรือไม่แต่หมายแต่ความอันเนี้ยคือเราตีความหมายว่าคอตอตคืออครึ่งหนึ่งอ่ะมันคือคืออะไรป้ากำลังมองว่ามันคือคอตกแต่เขาต้องเซตยอมรับจัดฉาว่าเป็นการกเซตว่าเป็นการคอตเพื่อให้เรื่องเนี้ยมันจบแล้วมันจะไม่มีใครเป็นอันตรายเป็นไปได้ป้าเพราะว่าแต่ก็ของลุงก็เป็นไปได้ไงอืมคือเขาก็อาจจะไปขู่ไว้ไงว่าถ้ามึงไม่ทำอย่างเงี้ยลูกกับผัวมึงจะตุยอาจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจครึ่งหนึ่งเหมือนกันไงเพราะโดนบังคับอาจจะโดนให้ทำอ่ะคิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาจัดฉากอย่างที่ป้าบอกโดนบังคับให้เพราะว่า ทำว่ามึงต้องเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ครึ่ซีงหนึ่งรีส์เขาฉายภาพถ่ายของซีนนั้นเนี่ยเขาโฟกัสที่ถุงเท้าเห็นปะแล้วถุงเท้ามันเป็นถุงเท้าที่สะอาดมากไม่มีร่องรอยของการเดินถ้าเดินด้วยถุงเท้ามันจะมีรอยดำถูกไหมไม่ไม่จริงๆอะถ้าจุกไม่พูดถึงรอยดำอ่ะลุงจะเชื่อแล้วนะเพราะว่าคนอะไรมันจะบ้าใส่ถุงเท้านอนแค่นั้นจบเลยนะไม่แต่นี่พอบอกคือว่ามันรอยดำรอยดำมันก็เป็นไปได้รอถ้ายดำมันก็ไม่มีเขาอ่ะไม่ได้ใส่ถุงเท้านอนเขาเหมือนแบบเดินถ้าสมมติว่าจะคอตอตอจริงนะจะเดินมาหยิบยาแล้วกินปุ๊บแล้วก็ก็ใช่ลงไปไงเลยไง ก็ใช่ไงแต่หมายถึแต่งว่าคราวเนี้ยถุงเท้าเดินขึ้นมาบนชั้นสองอ่ะมีใครใส่ถุงเท้าตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นมาอยู่บนห้องนอนเขาก็ต้อมีสิงถอดตั้งแต่ข้างล่างแล้วป่ะถุงเท้าอ่ะมีสิถ้าคนปกติ ถ้าฉันแบบว่ากลับจากบ้านมาฉันยังใส่ถุงเท้าอยู่ฉันก็จะใส่เดินในบ้านก่อนฉันยังไม่ถอดจนกว่าจะไปถึงจุดถอดของฉันก็จะถึงค่อยๆถอดเนี่ยก็อยู่ชั้นสอืองเหรอจุดถมอดอยู่ชั้นสองเหรอใช่ถ้าสมมุติว่าฉันถอดแล้วฉันอาบน้ำเลยฉันก็จะไปถอดข้างบนตรงที่มีตะกร้าผ้าอยู่นึกออกไหมงั้นแสดงว่าฉันเป็นคนผิดปกติเพราะฉันถเพราะว่าอดตั้งแต่ถอดรองเท้าแล้วเอาเหรอถ้าเข้ามาฉันถอดรองเท้าจะต้องหิ้วถุงเท้าไปเรื่อยๆฉันไม่เอาทิ้งไม่เอาไง โอเคการดูบอดี้ของฉันดู make sense มากกว่าเรื่องของถุงเท้าครับ ถูก
ไม่หรอกเราเรื่องบอดี้แค่เอาจเป็นริงๆอย่างที่องค์ประกอลุงว่าแหละบ ซีรีส์อาจจะไม่ได้เซตให้สมจริงถึงขนาดนั้นในความรู้สึกลุงอ่ะแต่ว่าเซนส์ของเจ๊จุกก็ไม่ได้ผิดเพราะหนึ่งคือไอการที่ใส่ถุงเท้าแล้วสะอาดมันก็จะเป็นมันแปลกฮินต์อันหนึ่งถูกไหมในกรณีที่ภาพเหล่าเนี้ยณวันเนี้ยเราอย่าเพิ่งหลงไปไกลเราแค่หาพอยต์เมนพอยต์ก่อนว่าสุดท้ายแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซตอัพหรือไม่เซตอัพอืมเพราะว่ายาที่แม่กินคือยานอนหลับใช่ป่ะไม่รู้ไม่รู้อะไรเพราะมันไม่ได้เป็นชั่น เพราะว่าวันตอนเหมือนตอนอีพีนั้นน่ะเหมือนเคยพูดถึงว่าเขากินเป็นประจำเวลาเครียดแล้วเขาใช่ใช่กินไม่หลับถูกเออก็เลยคิดว่าเป็นยานอนหลับไงเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้แบบต้องมานั่งแบบที่ป้าบอกอ่ะต้องมาปวดท้องอย่างเงี้ยเขาอาจจะกินแล้วยานอนหลับโอดีไม่ได้หลับไปเลไม่เหรอป้ายอ่ะถ้าเขากินไม่ทันเกินขทีอ่ะนาดอะมันไม่มันจะปวดท้องไหมล่ะยานอนหลับไม่อ่ะอืมก็ถึงลุงเลยถึงบอยากว่ามันนอนหลับไม่โอดีมันอาจโอดีจะเป็นไปได้คืออะไรไง โอเวอร์โดสโอเวอร์โดสแต่ก็เลยปักว่าโดนจัดฉากฉันปักก่อนเลยอืมไม่คือเป็นไรเป็นประเด็นแล้วกันเราเป็นประตั้งประเด็นเด็นแล้วกันไว้ก่อนเพเราราะว่าแค่เราเพราะว่ามันแค่วิเคราะห์มีหลายมุจากคำพูดมของเฮียแหละที่บอกอืว่าครึ่งหนึ่งมอะถูกครึ่งหนึ่งอ่ะเออทีนี้ในฉากนั้นสิ่งที่บอกว่าขนลุกมากๆในการแสดงก็คือว่าชอบฉากที่สายรุ้งในวัยเด็กเนาะยืนมองแล้วก็มีม่านหมอกม่านหมอกมาเกาะกรอบแอะไหลมันมันคือมันคือทฤษฎีแรกที่เราเคยตั้งกันไว้นะว่าสายรุ้งน่าจะสร้างม่านหมอกขึ้นมาเป็นคนแรกเพราะอือันเนี้ยมคือ point ของการสปลิต personality ออกมาเลยอะไม่มีใครช่วยเราได้ อืมก็คือจริงน่าจะเอาแบบจริงจริงว่าเอาม่านหมอกมาพอรับมือได้ดีที่สุดใช่ตอนแรกคือสายลุงแตกสลายมากนะเห็นป่ะคือยืนแล้วก็แบบแล้วฟรีซไปแล้วฟรีซไปแล้วอ่ะแล้วเราไม่รู้ว่าความทรงจำนั้นน่ะสายลุงมีหรือเปล่าเพราะเหมือนจะเป็นการเอาม่านหมอกออกมารับความทรงจำเพราะว่าตัวละครที่มาเห็นภาพนั้นแล้วจำได้คือม่านหมอกไงอือ่มาที่เขาเคยบอกว่าแต่ละคนน่ะก็มีความทรงจำเกี่ยวกับแม่ที่ไม่เหมือนกันจำได้ป่ะใช่อืมอืมลุอืมงว่าอีความทรงจำนั้นน่ะน่าจะไปอยู่กับไอ้นี่ป่ะชื่ออะไรนะม่านหมอกไม่ไอตัวที่สดใสอ่ะที่มันทำให้จำไม่ได้อ่ะเพราะว่าเราคิดเพราะ ถึงเรื่องแม่แล้วนางปวดหัวจำได้ป่ะเพราะว่าฟ้าใสน่าจะมาทีหลังไงแต่หมายถึงว่าไอฉากครามซีนเนี้ยน่าจะเป็นอืมน่าจะเป็นการที่สายลุงอะสร้างสร้างบุคลิกแรม่านหมอกกขึ้นมาก็คือม่านหมอกมารับความทรงจำนี้อะเก็ตปะเกตอืมมันถึงเป็นเหตุผลที่พอม่านหมอกเห็นปุ๊บอะแล้วตอนที่เดินเข้าไปจะหาของอะบุคลิกเหมือนเปลี่ยนกลายเป็นสายลุงใช่ปะที่เราดูกันอะลุงว่าตอนนั้นยังไม่เปลี่ยนนะหรอจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นบุคลิกมันของมันมีสายลุงออกมานิดๆเนาะสายลุงออกมามันไม่ใช่ม่านหมอกคนเดิมอะมันจังหวะนั้นมันคือจังหวะเสียใจไงนางร้องไห้นะนางยืนร้องอืไห้มนะ นาไม่รู้สิงไม่ได้เป็นไม่รู้สินางไม่ได้อารู้รมณ์ปกติสึกได้ไงแต่ลุงเลยกลับคิดว่าตอนนั้นก็คือยังเป็นม่านหมอกอยู่อืมแต่ทำไมม่านหมอกถึงเลือกที่จะคุยกับปลายฝนนึกออกปะแต่ปลายฝนมาเองไม่ใช่เหรอมาเองไง ปลายฝนมันมาเองนะคืออันเนี้ยคือถึงบอกไงว่าแบบเฮ้ยมันดีนะคือพอม่านหมอกเขาแฮนเดิลกับบางทีอะความรู้สึกที่มันเยอะๆความกลัวเยอะๆอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นในตัวม่านหมอกอะมันก็เลยสร้างปลายฝนขึ้นมาคือการเป็นคนที่แบบเนิร์ดดี้อะเราใช้ตรรกะหรือเหตุผลหรือความรู้ในการที่แบบขุอืดหลุมมความกลัวหรืออะไรหรือที่เขาเพราะว่าต้องการเรื่องอินเนี้ยฟอร์เมชันน่ะ เรื่องที่ตามข่าวอะไรพวกเนี้ยปลายฝนนางเป็นคนตามอยู่จำได้นางนะป่ะที่นางใช่แต่ละคนางเนินน่ะนางร์ดเรื่องเนี้ยแยกตามกันในแต่ละเรื่องอ่ะ อืมเพราะว่าถ้าตัวม่านหมอกเองนางก็จะไปตามทางด้านกิษณะใช่ไหมใช่ที่ไปสัมภาษณ์อะไรพวกนั้นนะนางมุ่งตรงไปทางนู้นถ้าเป็นสตอมก็คืออีทางอีคูมวยถ้าทางปลายฝนก็คือเนี่ยทางข่าวทางข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยอาจจะเพราะว่าข้อมูลที่เรากำลังดูอยู่อะที่นางกำลังดูกันอยู่กับพัดอะมันเป็นข้อมูลไงปลายฝนเองก็เลยฉันมีข้อมูลพวกเนี้ยฉันหาไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อืมเป็นไปได้ไง อย่างที่บอกนะนะแหละว่าต้องพอนางมาร่วมมือกันเพราะว่าแต่ละคนมันมีข้อมูลของแต่ละส่วนต้องเอามารวมกันน่ะไม่ที่ป้ากำลังคุยก็คือว่ามันเห็น develop ของการสร้างบุคลิกใหม่ไง คือจากม่านหมอกแล้วก็ตัวต่อมาที่เกิดขึ้นน่ะคือปลายฝนอืม
เพื่อเอามา cover บางมุมที่ม่านหมอกอ่ะจัดการไม่ได้ขาดไปอือืมมอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่ไงนั่นแหละเออมันก็น่าจะเป็นมันก็คือรวมกันนั่นแหละใช่ข้อมูแต่ว่าลที่ได้ที่มีอ่ะมัพนต้องใช้อทุกคน คนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือพอทุกคนเขาสลับวันกันออกมามันกลายเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดที่แต่ละคนไปทำมามันดันไม่ปฏิบัติต่อซึ่อืงก็มอย่างที่ปลายฝนบอกนะว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันน่ะถ้าห้าอืมคนเนี้ยมาช่วยกันน่ะอืมมันจะได้ไง อือเวนเจมอร์เลยเนาะ ไม่ใช่ปลายฝนบอกฮะซันบอกเอาซันบอกเหรอซันบอกให้ร่วมซันเป็นมือกันห้าคนบอกคนใช่อ่ช่วยกันซันาบอกซันเป็นคนบอกเออใช่ตั้งแต่ก่อใช่ใช่ใช่นนู่นแล้วว่าแต่ละคนนะถ้าร่วมมือกันนะก็ไม่มีใครเอาสู้คุณได้พวแล้วเนี่ยกคุณได้ที่เขาบอกไงว่าไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง อืมฉันว่าคนที่จะแก้บุคลิกทั้งห้าให้รวมกันได้ก็คือตัวของสายลุงเองอะใช่ตัวสายลุงเองนั่นแหละมันก็แต่บางทีถูกอะอ่ะคือตัวเองถ้าตัวเองไม่ยอมรับอะมันก็แก้ไม่ได้หรอกโลกอะคือเขาอาจจะไม่รักษาก็ได้นะ อืมอืมถูกปะคือเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นอย่างเงี้ยของเขาได้อ่ะฉันว่าลดนะเธอแต่ว่าไม่เอาจริงๆคือแต่ละตัวมันไม่ได้มันไม่ได้ด้านมืดอ่ะมันมันไม่เป็นด้านได้เป็นอุปสว่างสรรคกับหมดเลยการใช้ทั้งห้าชีวิตตัวเออมันไม่ได้แบบว่าคนหนึงออกมาแล้วต้องไปคอยจิ้มพุงคนนั้นแทงคอคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้อันนั้นก็เป็นหนึ่งในน่ะมันถึงควรขั้นที่จะต้องรักษาเนาะความแบบเวลาเราดูจิตเวชเนาะว่าอืถ้ามันกระทมบกับการใช้ชีวิตประจำวันน่ะอันเนี้ยคือต้อง treat อืมแต่ว่าคือถ้าเขาสามารถที่จะจัดการแล้วก็อยู่กับมันได้อะไรเงี้ยก็อยู่ที่คนไข้ว่าเขาต้องการจะ treat หรือเปล่ามันมีหนึ่งคำถามว่าแล้วเจ้าตัวเขาคิดว่าเขาอยากจะหายไหมอ่ะนั่นสิอันเนี้ยคือคนที่อยากให้หายคือพ่อ อืมอืมเจ้าตัวยังไม่เคยเมนชั่นเลยนะว่าอยากอืหายมสมมุติถ้าเป็นฉันแล้วฉันมีห้าบุคลิกแล้วแต่ละบุคลิกนี่เอ็กซ์เพิไปคนละด้านอ่ะโอ้อืมฉันไม่เอาฉันไม่อยากรวมนะฉันว่าอย่างนี้แหละถึงเวลาเห็นว่าพอใส่แว่นปุ๊บโอ้โหเก่งพูดแบบวิชาการได้อะไรอย่างนี้เลยอ่ะแต่ก็อย่าแล้วพอลืมว่าพอเอาแว่นออกปั๊บแต่มันก็มีที่จะต้องใช้ชีวิตลำบากนะอืมมันไม่ใช่แบบว่าพอดีแล้วมันดีหมดเลยไงมันไม่ใช่ว่าทุกบุคลิกว่าจะออกมาดีเพราะว่าอย่าลืมอืว่ามพอมันคือแมคคานิซึมในการแก้ปัญหาพอเราสปลิตบุคลิกแล้วเราแก้ปัญหาได้พอเจอบางปัญหาที่มันแบบแก้ไม่ได้เราก็จะมีการใช้แมคคานิซึมซ้ำๆด้วยการสปลิตบุคลิกมาเรื่อยๆแล้วบางครั้งอีวิธีการแก้ปัญหาที่ศีลธรรมมันค้ำแล้วเราใช้ศีลธรรมในการแก้ไม่ได้มันอาจจะไปสปลิตบางบุคลิกที่เป็นดาร์กไซด์ออกมาก็ได้ไงเจ๊นึกอืออกปะ เอาง่ายๆเลยมเนี่ยของแก๊งสายลุงเนี่ยเรื่องความรักอ่ะแค่เรื่องความรักเรื่องเดียวนางก็ไม่ได้แล้วนะ อยากรู้ว่าป้า คือนางต้องรักทั้งห้าคนนะถ้าจะว่าอยู่กับผู้ชายคนเดียวกันอ่ะอยากอยากรู้ว่ารู้ว่าถ้าสุดท้ายแล้วอ่ะบุคลิกที่สปลิตออกมาทั้งห้าคนน่ะคุยกันได้ว่าเอ้ยฉันจะยอมให้สายลุงอ่ะฉายได้แสงออกมาแล้วอยู่เรื่อยๆไปเลยไม่ต้องสับออกไม่ต้องสลับคนอ่ะก็หายไงแล้วแล้วถึงเวลาถ้าเกิดแบบฉุกเฉินที่ต้องการคนคนนี้จริงๆอ่ะแล้วฉันค่อยออกมาอะไรเงี้ยเป็นเป็นไปได้ไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะว่าโรคจิตเวชมันไม่ได้หายขาดอยู่แล้วอืมันมหายได้มันแค่มันกดหายได้ลงไปเฉยแต่มันก็กลับมาได้เหมือนกับคนที่เคยเป็น depressed คนที่เคยเป็นซึมเศร้าๆ ก็สามารถกลับมาเป็นซึมเศร้าได้อะไรเงี้ยคือมันหายนะมันก็หายแต่ถ้ามันสามารถกลับขึ้นมาได้อะไรเงี้ยอืมันก็คือโรม คอ่ะมันคือโรคนั่นแหละแล้วก็คือแสดงก็พอเป็น ว่าถ้าหลังจากนี้เขาอาจจะบอกว่าสายลุงอยู่ยาวๆไปเลยแต่โดยอะไรทั่วไปก็ได้แล้วเหมือนกันคือถ้ามันไม่ได้เจออะไรที่มันเป็นไลฟ์เทรนนิ่งแรงมันก็จะไม่ค่อยจะกลับมาหรอกเพราะว่าการที่มันจะแก้ปัญหาทางบุโรคทางจิตเวชได้คือมันจะมีการแก้ปมในใจบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งพอมันแก้ตรงนี้แล้วมันก็จะมีการเลือกแมคคานิซึมใหม่ในการแก้ปัญหาเกิดขึ้นอืมมันก็จะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่อืมถ้าจะแก้กันจริงๆนะ แต่อันเนี้ยคือเราก็เห็นแล้วแหละว่าจุดแรกในการสปลิตบุคลิกมันคือการเสียแม่เพราะฉะนั้นบางทีการตอบคำถามให้ได้ว่าการสูญเสียแม่มันเกิดขึ้นจากอะไรจริงๆมันอาจจะเป็นการแก้ปมจริงๆก็ได้อืมไม่เข้าใจใช่ไม่เกี่ยวกับซันหรอกแต่วันนี้นางก็รวมทีมกันแล้วนะ นางทีมอัพแล้วแต่นางดุมาก
กลับไปทั้งที่ เดเดฟครับ เอ็นดูเดย์อ่ะนางเดย์จริก็งจังหมชอบดเลแล้วไงยอ่ะม่านหมอกอ่ะนางเป็นคนจริงจังอ่ะ ฉันชอบเดย์กับกุจจีอ่ะวันนี้ สดใสเนาะ หวานเถอะมุกกระหนุงเยอะดีกระหนิ่งกันสองคนนี้สองคชอบนยิ่งหลังๆมันยิ่งแบบว่ารับมุกกันดีอ่ะ อืมเออ โดยเฉพาะตอนที่เดย์ไปหาข้อมูลของออนอนงอ่ะ ฉันแล้วอึ้งมากนะ จริงน่ากลัวมาก แล้วเดย์พูดเหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดามากที่แบบใครๆเขาก็หาได้นี่ เธอเออฉันจะบอกว่าอันนี้คือแฟกต์ดาร์กเว็บจริงเหรอมีขายทุกสิ่งหรอ ข้อมูลเธอทุกคนมีหมดค่ะ เออแล้วถ้าน่ายิ่งเดกลัวย์มันนางเป็นแฮมากกเกอร์อะนางยิ่งรู้จักอยู่แล้วอะไรพวกอืเนี้ยว่ามไหนต้องไปหาที่ไหนข้อมูลอ่ะตายไม่น่างั้นเธอจะกลัวมามีมิตรโทรกหาเยอะกว่าเพื่อนเหรออืคะมไม่แล้วแบบเดย์คือได้คำสั่งมาแป๊บเดียวเขายังคุยกันไม่เสร็จเลย ได้มาทุกอย่างพร้อมกับที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้เลย รู้เลยว่าออนอนงอยู่ไหน สุดเกินไปแล้ว แล้วเนี่ยประเด็นคือตัวของซันอ่ะเพิ่งจะวางมืออ่ะอืมแล้วก็ต้องกลับมาเดิมพันทำอีกมันสูงเดิมพัใช่นมันสูอย่างที่นางง บอกแหละความเดิมพันก็คือความสัมพันธ์กับห้าสาอืวมคืออุตส่าห์เคลียร์แล้วปลดล็อกตัวเองแล้วไงจะไม่ทำแล้วเนาะเงานสุดท้ายออมันก็จแต่ริงๆคือก็เข้าใจทั้งซันแล้วก็เข้าใจทั้งม่านหมอกนะม่านหมอกเองเขาก็ต้องการที่จะเข้าหาออนอนงแล้วอืซันมก็เป็นหนึ่งกุญแจที่ทำให้เขาเข้าหาได้อืมมันเป็นวิแล้วซันธีเดียวที่เขาคิดได้นะตอนนี้อะคือเพราะไม่งั้นใจจะเอาข้อมูลจากไหนไม่รู้ไงอืใจร้อนมแล้วอยู่อ่ะนึกออกปะคือ ดีๆจะเดินไปดุ่มๆก็มันไม่ได้อยู่ดีไงคือมันใกล้มากๆแล้วเป้าหมายมันใกล้มากแล้วเพราะฉะนั้นอะอะไรที่มันสามารถทำได้เลยอ่ะเขาก็คงเลือกทางนั้นเดาอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เดาเลยนะแล้วตัวมันต้องเองก็ถือมีความชไพ่หนึ่งนะอหอจริงมันต้องมีความชอหอแล้วออนอนงไม่ธรรมดาค่ะเพราะดาราที่เล่นใหซัวญ่นะพี่กรีนอืมจริงเนกออกไหมพอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องมีความชอหอให้ซันถึงขั้นต้องล้มหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เลยทีเดียวไปเดาไม่ต้องมามาคิดนะอีพี่พัดเป็นลูกออนอนงขึ้นมาทำไง โอ้ก็เลยเป็นสายอยู่เออตอนนี้อะไรพอดูแล้วว่าอย่างนี้ออนอนงก็อายุไล่เรียกกับเจ๊กิ๋มเออเอใครจะไปรู้อล่ะเปิดบทพลิกขึ้นมาอ้าวจริงๆแล้วปัดคือลูกชายออนอนงอืมแล้วก็คือเป็นลูกเมียน้อยของกิษณะอะไรอย่างนี้กันเนี่ยยิ่งเข้าทางที่จุกเดากระจุกกระเจกเดาออนไว้เลย อนงบอกว่าโอ้โหลูกของพ่อของกิฟคือ อะไรป้าเองอย่างนี้คือมันเข้าได้พี่พัดมันเข้าได้หมดคือเลยไงสิ่งที่วิเคราะห์มาถ้ามันไปในทางนั้นน่ะ เออพี่พัดคืออินิกมาไม่ใช่ คนละเรื่องคนนะละเรื่องค่ะคนละเรื่องเอ้ยแต่วันนี้มีอีกฉากหนึ่งที่พวกเราชอบเนอะคือฉากของพี่สาวคนสุดท้ายอะที่เจ๊ไม่จเจ๊คนบอะนั้นน่ะอ๋อืมอคือบทดีเอาจริงๆนะจังเลยอ่ะบทดีคือเขาสามารถคอนวินจนป้าคล้อยตามเขาได้นะไม่ใช่คอนวินสิคือการตกผลึกของเขาอะมันทำให้เรารับฟังเขาด้วยความเข้าใจได้นะเพราะว่าคนเราสองคนมันรักกันตอนเรามันรักกันมันก็ก่อความรักกันขึ้นมาสองคนอืมแต่พอมันต้องแยกทางกันอะคือในใจป้ามันอาจจะไม่ใช่ความผิดของคนสองคนก็ได้ไงเพราะใช่บางคนอะอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้ลุงมันอาจจะแบบ อันนี้ลุงก็คิดเหมือนป้าอืมก็ไม่ถ้าอีกคนหนึงมันเลว100%อ่ะโดยที่อีกคนหนึ่งเขาอยู่ของเขาดีๆอ่ะมันก็มันก็ต้องพินาศอยู่ดีมันก็มันไม่ใช่ความผิดก็เรื่องไอ้นี่แหละลูกป่ะเรื่องที่เป็นนอกใจอ่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่อืมความผิดของคนอยู่แล้วไงถ้าเรื่องนอกใจอืมอืมมันนั่นเป็นความผิดหมายความว่าคนเดียวอเขายู่แล้วไงบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าถ้าคนเราเลิกกันมันเกิดจากมันก็เกิดจากความผิดพลาดขเกี่ยวองคนกับทั้งคู่สองคนอืมของของคนทั้งคู่ สองคนเหรอมันแต่ว่าเกิดได้จากคนคนเดียวมันไม่ได้มันเกิดจากคนสมันองคนสามารถเกิดได้จากคนคนเดียวคือตอนเริ่มอ่ะเอ้ยมันเริ่มสองคนอยู่แล้วแหละรักกันอ่ะมันเริ่มมาด้วยกันแต่ว่าที่มันต้แต่ถ้ามององจบอ่ะในมุมของการที่เป็นแค่การคบแบบโดยที่มันไม่ได้นอกใจมันเป็นการทะเลาะหรืออะไรก็อ่าแล้วแต่มันถ้าก็ต้องเข้ากันไม่ได้มองในสุดท้ายเนี่ยมุมทะมันต้องใช้สองเลาะกันคนเข้ากันไม่ได้ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอออืมอันเนี้ยคืออันเป็นเรื่องของนั้นน่ะคือสองสองคนไม่ได้คนแล้วเป็นปัญหาอืมแต่ถ้ามันมีแต่ว่าบุคคลที่สามมันสิ่งที่ไม่ใช่ชอมันไม่ใช่บการตกผลึก100%ไงแต่อืชอบมคำพูดของพี่สาวเขาคือว่าคือความรักมันเกิดขึ้นจากคนสองคนเนาะแล้วซันไปรับเงินเขาอะมาหักอกพี่คือซันฟังแค่จากเขาคนเดียวเลยอะ อืมว่าอืมพี่ผิด
ผิดบาปขนาดนั้นน่ะมันแบบ เออ อันเนี้ยเห็นด้วย อันเนี้ยจ อื ริงว่ะ ม แบบโคตรจริงเล เพ ย ราะว่า อ่ะ แล้วคือเพราะว่าคนเราอะเนาะพอมันไม่รักกันแล้วอะมันจะมีแต่พ่นแต่ลบสิ่งที่ไม่ดีออกมา แล้วฉันคือผู้ถูกกระทำอีกฝ่ายหนึ่งคือตัวร้าย อืมประมาณนั้น แล้วคือเจ๊คนเนี้ยเขาอะตกผลึกได้ตั้งแต่เขาเจอซันครั้งนู้นแล้วนะอืม จำได้ไหมที่เขาทำท่าเหมือนจะตบแต่เขาไปโดนแค่นิดเดียวอะอืม คือเขาแค่อะกูอยากทำอะกูทำแค่นี้แหละ ไอเด็กเฮี้ยจบ อื อื ม ม แสดงดีนะ แล้วเล่นแสดงดีดีมา ด้วยก ไงแสดงดีแสด้วยดงแบบเหมือนคนที่ผ่านก็ฉันผ่านโลผ่านมาแล้กมาแล้วอ่ะ วอะผ่านโลกมาแล้วฉัน คือเขา move on ละจชอบริงๆอ่ะ สิ่งที่เขาพูดชัดถ้อยชัดคำนี้แหละ ชัดทุกประโยคเลยอะที่เขาพูดออกมา การสื่อสารสำคัญมากแล้วบทสำคัญคือเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คำพูดสำคัญหรือบทสำคัญเนาะออกมาจากนักแสดงประกอบอ่ะอืม แล้วแล้วพอมันมันชัดถ้อยชัดคำแล้วมันมีอิมแพกแล้วมันมีความหมายลึกซึ้งแล้วพอเล่นถึงมันส่งผลให้ตัวละครหลักอ่ะเปอืมลี่ยนมันเกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตของตัวละครหลักด้วยคำพูดดีๆของตัวละครประกอบอะแบบโอ้โหดีจังเลยว่ะ แล้วมันทำให้คนเยี่ยมดูเชื่อไปด้วยไงอืมอืม อันนี้ดีแบบดีมาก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 จริงๆอ่ะถึงแม้ว่าฉันจะเอ็นดูซันแก้มแดงก็ตาม แดงเป็นตูดลิงเลยนะ อีกคต้องบอกว่านตบก็ตมวลนั้นต้องให้บสลับบาลาด้านให้นซ์เขาหน่อยก็ไม่ได้ ต้องบาลานซ์ให้สองข้างทุกเท่ากัน คนเขาถนัดทุกขวาคนถนัดขวาไงแต่ตบมือซ้ายยูมันไม่โดนมันมันไม่สาแก่มันเบาไงลุงมันเบาอืม จริง อันนี้จากอะไรอีกไหมจากสุดท้ายที่อยากรู้แล้วว่าเจ้าของบาร์คือใคร เยหลุง อยากรู้ว่าจะใช่หลุงเดียวกับเราหรือเปล่าแค่นั้น ลุ งเดียวกันไหมสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันว่าเฮียหลุงก็คือเฮียหลุงหรือเปล่าเยหลุงใช่ คือพี่หลุงหรือเปล่าที่ไม่ได้เรียนพละ เออ แล้วแต่เอาที่เขาแล้วแต่เมากันว่าเบอร์ของคุณอรณงค์ทำไมถึงไปอยู่ในนั้นไง เบอร์ของคุณออนอทำไมถึงไปอยู่ที่นงค์ทำไมบาร์เฮียหลุงซึ่งมันเออดูใกล้ตัวเพราะซันเพราะว่ามากตำแหน่งที่เดย์มันจับสัญญาณเบอร์โทรศัพท์ของอรณงค์ได้คือที่บาร์เฮียหลุงไงๆแล้วน้องอยู่ใกล้ซันอยู่ใกล้สายลุงมาใช่กคือมันอยู่มันมันอยู่ไม่ได้ห่างตัวเลยไงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยหรือ น่าสนใจ last boss คือเฮียหลุงคุณลุงคะคุณลุงล้อจิตอำนวยคะคุณคือ last boss จริงเขาเป็นตัวๆใช่ไหมคะบอสอยู่แล้วค่ะเขาเป็นคนสร้างเรื่องค่ะเออเขาจะวางใครเป็นตัวดีตัวร้ายได้หมดถูเอกอน้องก็อาจจะนอกลู่นอกทางเนาะก็อีกรีแคปกันไปตามความคิดแล้วก็ตามหลักฐานที่เรามีแล้วก็ตั้งสมมติฐานไปก่อนทุกคนแล้วถูเดี๋ยวกออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราให้ว่ากันนะครับโอมาดู เควันนี้ EP หน้าแล้วกันอืใช่มวันนี้เอาว่าพวกเรา4 คนนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันกับ EP หน้านะครับ EP 9ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสดีบสวัสดีครัครัสวัสดีคบรับบาบายย